ทำให้สมบูรณ์แบบย่อส่วนลงอันนี้เอาเต็มส่วนเลยถูกต้องทุกอย่างนะเราเคยไปประเทศอินเดีย5-6 ครั้งให้เห็นสภาพขี่รถตั้งแต่ถนนเป็นลูกรังเลยตายพอจะไปถึงสังเวชหนึ่งเราเป็นวันพักแต่ข้างคืนมาลำบากกับห้องน้ำเดินทางเห็นไหมพอมีหมอกมากก็จอดรถลงไปขี้ไปเหยี่ยวคนไปก่อนเขาก็ขี้ไว้ก่อนเราไปที่หลังเขาไปเหยียบขี้ก่อนเขาเรียกว่าเหยียบกับระเบิดว่างั้นเป็นว่ารถเหม็นเหมือนรถหมดอยากขี่เขาแขกมันเป็นอย่างนั้นแขกขี้คุยเวลานั่งขี้นี่คุยกันเขาไม่อายทำไรหีหรอกถุงพันเอวเป็นแบบคุยกันโวกแวกโวกแวกเลยเวลาขี้มันไม่มีส้วมมันไปขี้ที่ป่าเราไปเห็นเราน่าสงสารแล้วไปคิดถึงพ่อแม่พี่น้องญาติโยมเราทางเมืองไทยไม่รู้จะมีโอกาสได้กราบไปไหว้ไหมครั้งสุดท้ายเราก็ไปพ.ศ. 63นี่อะไรไปขอพรจากพระพุทธองค์ขอให้ข้าพระองค์ได้มีโอกาสได้สร้างสังเวชที่ตำบลขึ้นที่ถ้ำผาแดงขอพรจากท่านที่ดินข้างหน้านี่2 แปลงเนี่ยซื้อเขาก็ไม่ขายนะเราเอาเงินไว้7 ล้านไปซื้อที่ดิน10 กว่าไร่20 ไร่อยู่ข้างหน้าไม่ขายพ่อกลับมาจากขอพรจากพระพุทธเจ้ากลับมาถามไม่ขายแต่ให้เฉยๆเนี่ยแปลกเวลาตรงนั้นถวายเราจึงได้ปลูกต้นไม้ข้างหน้าแปลง10 ไร่แปลง16 ไร่เขาให้ฟรีถวายฟรีแต่ก่อนถามซื้อก็ไม่ขายหาซื้อที่ดินที่มันดีๆมาแลกเปลี่ยนเขาไม่ยอมไม่เอาสุดท้ายมาถวายฟรีๆเป็นที่อัศจรรย์จริงๆนะหลังจากเราสร้างเจดีย์ทุกตั้งเจดีย์ข้างบนเสร็จมีปัจจัยเหลืออยู่7 ล้านกว่าแล้วก็ฝากเอาไว้ถ้าซื้อที่ดินข้างหน้านั่นเราเป็นนิมิตหมายอันดีพอไปถามแล้วพอคุยกันก่อนกลับไปหาสำนักพุทธและป่าไม้ที่ขอนแก่นไปคุยกันพอกลับมาเข้ามารออยู่ที่วัดมาถวายที่ดินทั้ง2 แปลงนี่ก็เป็นที่อัศจรรย์จริงๆนะผมก็เล่าให้ฟังนี่แหละที่ปฏินิพพานนี่เราเอาว่าศิลาฤกษ์พ.ศ. 2565มาหมด69 ปีได้4-5 ปีแล้วนั้นแล้วลงมือทำ66ทางปรินิพพานทางศิลาฤกษ์วันที่13 พฤษภาคม 2565เริ่มดำเนินการมาได้แค่นั้นหมดไปแล้วนั้น40-50 ล้านแล้วนั้นเท่านั้นนะถ้ายังไม่ไปเห็นเดี๋ยวพวกนี้ก็เห็นไม่มากเพราะว่าเราไม่ได้เอา
ผู้รับเหมามาทำเราหางานให้ชาวบ้านของเราจ้างรายวันละ300 400 500ตามความสามารถของเขาเขามีโยมเป็นโยมมาคุมงานให้แล้วก็มีอาจารย์หนึ่งและคณะดูแลคุมให้ช่วยกันทั้งพระทั้งโยมหมดทั้งสี่ทำพร้อมกันเนาะทั้งสี่สถานลงมือพร้อมกันประมาณค่าแรงก็ปีหนึ่งก็ประมาณ6 ล้านเนี่ยค่าแรงงานค่าวัสดุก่อสร้างค่าปูนก็ไม่เกิน10 ล้านหรอกประมาณนี้6 ล้าน7 ล้านนี่แหละค่าเหล็กค่าอะไรก็ประมาณ10 ล้านปีหนึ่งนะทำมา555 56 57 58 59 4-5 ปีแล้วหมดปัจจัยไปประมาณ160 กว่าล้านเดี๋ยวนี้ไม่หมดมากนะ160 กว่าล้านนี่ได้ขนาดนี้ที่ประสูติก็จะเสร็จแล้วน้องที่ปรินิพพานก็จะเสร็จแล้วยังเหลือทำเมฆขสถูปทั้งสูงใหญ่ๆกับเจดีย์พุทธยาเพราะเราไม่ได้ให้ผู้รับเหมามาเอาเงินไปซื้อเหมากำไรเรากระจายเงินให้ชาวบ้านลูกหลานเขามาทำเอาไปเลี้ยงครอบครัวเขานี่แหละที่เห็นอยู่ในสีสังเวชเนี่ยรวมไปแล้วหมดประมาณ160 กว่าล้านนะไปกันไหมบางทีไปเห็นของครูบาอาจารย์ทำเจดีย์ไม่เท่าไหร่เลยท่านหลวงปู่รับเหมามาหมด300-400 ล้านเลยอันนี้ยังไม่ถึงนั่นเนี่ย100 กว่าล้านซึ่งเรากะว่าจะหมด1,000 ล้านค่าตกแต่งค่าอะไรหมดนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังพอพวกเรามีข้อมูลสี่สังเวชนี้ไม่ใช่สี่สังเวชนะหมดพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเราก็ทำไว้แล้วท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาเราก็ทำมาไปแล้วรอยพระพุทธบาทเราก็สร้างขึ้นมาแล้วเรียนทำบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ทางโน้นนะสวยเหมือนกันนะสวยกว่านั่นนะเป็นถ้ำพิเศษมันมีมาตั้งแต่เก่าหินลงไปทับกันอยู่ยังไงไม่รู้ข้างล่างเป็นโพรงเป็นถ้ำข้างบนก็เลยมาทำเป็นถ้ำขึ้นต่อตามบำเพ็ญทุกขกิริยาให้ไม่เห็นก็ไปกราบไปไหว้เปิดโอกาสให้นี่สี่สังเวชเนี่ยถ้าให้มากราบเฉยๆไม่ได้ทานเงินทานทองอะไรหรอกเพียงแต่กราบไหว้เฉยๆนะมีอานิสงส์กว้างใหญ่ไพศาลบุญหลายปิดอบายภูมิใดบ่อยากมากราบซื่อๆเนี่ยทำไมต่อไปพระก็จะเสื่อมสลายไปเพราะส่วนมากพระก็น้อยลงนักเรียนนักศึกษาทางราชการก็ให้ไปเข้าโรงเรียนไม่ยอมให้มาบวชเป็นเนรเป็นอะไรเหมือนแต่ก่อนบวชมาแล้วก็เป็นโจรปล้นศาสนาไปหากินกลางทางขอเงินเรียกอะไรใช้เลขซื้อหวยหมออยู่เงี้ยนะ
ไม่รู้จักพระธรรมพระวินัยบวชมาแล้วก็ทำผิดทำศีลผิดทำไปเอาไปมาก็สึกไปหายไปหมดไปนะหมดไปเลยเนี่ยเอาไปมาไม่มีนะสุดท้ายปลายศาสนาไม่มีพระอุปชฌาย์พระอุปชฌาย์บวชพระอุปชฌาย์ก็เสื่อมนั่นพวกถือพุทธมีเครื่องหมายเล็กๆน้อยๆคือเอาผ้าเหลืองมาห้อยที่หูเท่านั้นว่าเป็นชาวพุทธมีผ้าเหลืองห้อยหูนี่แหละค่อยมีศาสนาพุทธไปนะแล้วมีลูกมีเมียอยู่คือเขาผมมีอุปสรรคถ้าไม่มีพระองค์ตรัสไว้ว่าไม่มีอุปชฌาย์อาจารย์ก็มาบวชที่ตั้งสัจจะอธิษฐานบวชที่เจดีย์พุทธญาณทำเมฆสถูปก็ได้หรือที่ปรินิพพานที่ประสูติก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานบวชเพราะไม่มีอุปชฌาย์ต่อไปคนบ้านเมืองจะฆ่าฟันรันแทงกันทุกข์ยากลำบากลงไปอีกเราจึงมาสร้างอันนี้ไว้เพื่อให้พวกเราได้มากราบมาไหว้มาที่เดียวได้กราบหมดข้างบนนั้นเป็นทุตังคเจดีย์ทุตังแปลว่าทุดงนะไม่ใช่ทุดงกรรมฐานบรรจุอัฐิธาตุของพระทุดงกรรมฐานได้ดีข้างบนทำไว้แต่ก่อนแล้วด้านฟ้า4 ด้านก็ทำสังเวสีตำบลติดเพราะเราต้องการจะทำสังเวสีตำบลมานานแล้วติดที่ผนังเจดีย์เอาไว้นะในนั่นก็มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า28 พระองค์มีอัฐิธาตุของพระอรหันตสาวก80 องค์มีอัฐิธาตุของอรหันต์ปัจจุบันเนี่ยติดรอบหมดเป็นลอยๆอยู่ข้างบนใครไม่เห็นเราขึ้นไปกราบไปไหว้ไปบูชานั่นอัฐิธาตุของพระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้เราก็นำมาปฏิฐานไปทุตังแปลว่าทุดงอัฐิของท่านจะเป็นพระธาตุของท่านต้องเป็นหรือทุดงคำว่า13 อย่างได้ครึ่งหนึ่งไม่ใช่ทุดงในแบกกดปลายบาทเข้าป่าผมผ้าสีกักดำอันนั้นลงที่ไม่ลงดอกทุดงกรรมฐานคือดงกายอันนั้นไม่ใช่ผ้าทุดงไปเล่นเฉยๆทุดงต้องลงที่ลกที่สุดคือกายคือขันธ์ 5นี่เองกายกับใจนี่เองพระทุดงกรรมฐานที่มีอธิเป็นพระธาตุนั้นก็ต้องเป็นผู้ถือทุดงกรรมฐาน13 ข้อได้ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยก็ได้7 ข้ออัฐิยิ่งจะเป็นพระธาตุนะให้พากันเข้าใจที่ว่าทุตังคเจดีย์เจดีย์มันอยู่อัฐิธาตุของพระทุดงกรรมฐานพระทุดงกรรมฐานไม่ใช่แบกกดใกล้บาทเข้าไปในป่าอันป่านั้นไม่ใช่ทุดงลงกายเราเนี่ยคนมาหลงกายหลงใจของหลงขันธ์ 5ผู้ที่ท่านอัฐิเป็นพระธาตุเป็นเอาไปบรรจุไว้ที่นั่นท่านหรือทุดงกรรมฐานได้ครึ่งหนึ่งมันมี13 ข้อต้องถือได้ครึ่งหนึ่งอย่างท่านทำมาอัฐิของท่านยิ่งกลายเป็นพระธาตุท่านดับขันธ์ได้
ละขันธ์ห้าได้ดับขันธ์ห้าได้จิตใจของท่านก็เข้าถึงพระนิพพานจิตอยู่นอกธาตุเนื้อขันธ์แล้ว ท่านเห็นว่าขันธ์ห้าอยู่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีอยู่ในขันธ์ห้าแล้วท่านจึงจิตของท่านจึงอยู่นอกธาตุเนื้อขันธ์นอกบาปและบุญนอกสุขและทุกข์อยู่นอกความรู้อยู่เหนือความคิดนั่นนอกความรู้คือตายความรู้ทั้งตายยังรู้หูได้ยินเสียงหนึ่งท่านอยู่นอกได้ไม่ยินดียินร้ายอยู่เหนือความคิดความคิดที่เกิดมาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจังพวกครั้งนั้นตาท่านอยู่นอกความรู้อยู่เหนือความคิดทำบุญทำบาปพระอรหันต์ที่ว่าสัจจิเป็นไว้ทายทำบุญทำบาปทำบุญก็ไม่เป็นบุญทำบาปก็ไม่เป็นบาปท่านไม่ไปทำบาปง่ายๆหรอกเป็นกิริยาอาการของธาตุของขันธ์ห้าทำงานท่านไม่มายึดว่าเป็นเราเป็นของเราเลยขันธ์ห้าไม่เป็นเราได้ยินไหมล่ะถ้าเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเขาก็เรียกว่าผีบ้าเห็นเราเป็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้ามีในเรามีขันธ์ห้าเขาว่ามิจฉาทิฏฐิวิปลาสทิฏฐิของคนบ้าผู้ที่ท่านได้เป็นอัตถิของท่านไปเอาไว้นั่นท่านไม่มายึดมั่นถือมั่นละกว่าทานขันธ์ห้าได้แล้วนะไม่มาถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราเลยทำบุญทำบาปไม่เป็นบุญเป็นบาปเลยเป็นกิริยาอาการที่ธาตุของขันธ์ท่านจึงว่าอโหสิกรรมรู้จักว่าอโหสิกรรมไม่เป็นบุญเป็นบาปทำกรรมดีก็ไม่มีเราเนี่ยไม่มีผู้มารับกรรมเข้าใจไหมเราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้าแล้วเป็นกิริยาอาการของขันธ์ห้าขันธ์ห้าไปทำอะไรก็ไม่มีเราอยู่นั่นเพราะว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเราไม่เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่มีอะไรเราไม่อยู่ในขันธ์ห้าแล้วไปทำอะไรจึงเป็นอโหสิกรรมว่าเป็นเฮามาเห็นพระขออโหสิเด้อค่ะขออโหสิเด้อครับอโหสิกรรมใช่เฉพาะพระอรหันต์พวกเราเป็นพระอรหันต์ยังอโหสิกรรมได้ทำบาปไม่เป็นบาปทำบุญไม่เป็นบุญอีกแต่ท่านก็ไม่ไปทำดอกบาปทั้งพาลูกศิษย์ลูกหาทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเดินทางเข้าสู่พระนิพพานท่านไม่พาไปทำบาปแม้ทำบาปท่านก็ว่าอโหสิคำว่าอโหสิจิตของท่านอยู่นอกธาตุสี่อยู่เหนือขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าไม่มีเจ้าของแล้วเป็นขันธ์ว่างขันธ์เปล่าขันธ์เน่าขันธ์เหม็นเฉยๆให้เข้าใจนะให้เข้าใจอย่างนี้เป็นชาวพุทธนี่รู้จักคำสอนของพระเจ้าที่มาอยู่เนี่ยเอาตื่นเอาทีแรกนี่แหละรู้จักคำสอนของพระเจ้าไหมคำสอนของพระเจ้าท่านเขียนออกจากไหนมีกี่อย่างนั่นเงียบเลยผู้บัญญัติกายวาจาใจขึ้นมาสอนให้ชุมชนประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยในศาสนาผู้นั้นชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้ยินไหมเท่าปนี้พระองค์จะคำสอนของพระเจ้าอยู่ในเจ้าพุทธท่านบัญญัติกายได้ยินว่าเนี่ยวาจาใจสามอย่างหนึ่งคำสอนของพระเจ้าขึ้นมาสอนให้ชุมชนประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยในศาสนา
ผู้นั้นชื่อว่าพุทธเจ้าอย่างดังนั้นคำสอนของพระเจ้ามีกี่อย่างนั่นมีปากไปทางนี้เรียกว่าเอาตูดเป็นปากถ้าไม่พูดก็เอาตูดเป็นปากได้ยินไหมล่ะได้ยินแล้วก็จำเอาไว้โอปัญญโกจำเอาไว้เถอะพระธรรมคำสอนของพระเจ้ามีแหมข้าบอกมันพูดง่ายๆคนใบ้พระองค์ไม่สอนนะคนหูหนวกตาบอดปากคือเป็นใบ้เป็นบ้าเป็นเมื่อสอนเสียเวลาทำไม่พูดเวนยสัตว์ที่พอว่านอนสอนได้หูหนวกตาบอดก็ไม่สอนเป็นใบ้เป็นบ้านี่คนเจริญก็ไม่สอนเอาถามไม่พูดก็ไม่สอนเอาเข้าใจไหมมันไม่เข้าใจจะไปถามมันทำไมพูดทำไมไม่สอนเอาเสียเวลาพระองค์ว่าเวนยสัตว์ที่พอว่านอนสอนได้คำสอนของพระเจ้ามีอยู่กี่อย่างครับไม่กำลังจะมีปากแล้ว อะไรบ้างโอ้เอาไปนี่ดิน้องพอมันยังสิได้โน้มมันสลัดหน่อยนี่แหละกายวายใจก็นั่งอยู่นี่ใช่ไหมกายก็อยู่นี่วาจาก็อยู่นี่ใจอยู่นี่เรียกว่าขันธ์ห้าได้ไหมเรียกว่ากองสังขารได้ไหมนี่สังขารคือขันธ์ห้าก็อันเดียวกันคำสอนของพระองค์สอนออกจากกองสังขารพวกสอนยาวานะเพื่อก่อนคนตายได้84,000พระธรรมขันธ์อันนั้นเป็นปริยัติเขาเรียนไม่สอบเอามาหานักทำตีนักทำโทนักทำเอกให้เฉยมาอวดอ้างกันมาเข้าทำงานทำการให้เฉยอันนั้นมันเรียนเอาสมุดคนพาลเรียนแผงสมุดเรียนเอาสมุดเหมือนกับไก่เอาหงอนมาใส่หัวยกของกันหนักหัวใช่ไหมล่ะนักปราชญ์บัณฑิตเรียนละสมุดได้ยินไปให้ไม่ได้ไปบางอย่างนะเรียนละสมุดทั้งหลายสมุดออกจากกายวาจาใจได้ยินไหมถ้าเราดับกายวาจาใจเราก็ละสมุดได้มันไม่ยากเลยถ้าทำคำสอนพระพุทธเจ้ามีกี่อย่างโอ้ยนี่คำสอนพระพุทธเจ้ากายวาจาใจกายดีคือไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามต้องการตรงนี้เลยเดี๋ยวนี้วาจาดีไม่อะไรนั่นแหละป้ายใหญ่ๆเห็นไหมนะไม่พูดโกหกโอ้หกหลอกลวงต้มตุนกันไม่พูดโกรธพูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกแล้วสามัคคีกันพูดคำหยาบนี่ข้าวบอกผีได้ยินวันออกกูออกมึงอยู่ไหนมันคำหยาบแต่ภาคอีสานก็กูมึงเป็นคำสุภาพเนี่ยคนไทยก็ว่าคำหยาบง่ายไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพื่อเจอเลี้ยวไหลไร้สาระเหมือนเด็กเลี้ยงแก่เนี่ยง่ายๆเลยนะใจดีต้องได้ระยะไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิคือเห็นถูกต้องตามทำนองของธรรมเห็นว่าบาปมีไหมบาปมีจริงๆบุญมีไหมบุญมีจริงๆไม่กล้าไปทำบาปในที่รับที่แก่นี่เราก็เป็นให้นำเอาคำสอนไปปฏิบัติเมื่อผู้ใดได้ยินแล้วได้ฟังแล้ว
โอปัญญิโกแปลว่าไงโอปัญญิโกน้อยน้อมเข้ามาสู่ตนเองตนเองที่ไหนฮะที่ใจนี่จำเอาไว้เลยจำได้เลยยังกายวาจาใจโอปัญญิโกผู้นั้นก็เรียกว่าโสตปฏิยังคะผู้นั้นก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ใดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้หญิงก็เป็นสาวิกานี่ท่านก็เขียนตรงตัวเลยโสตปฏิยังคะโสตแปลว่าโสดแปลว่าโสดคือไงฮะโสดก็คือหูนี่แหละโสตแปลว่าได้ยินได้ฟังผู้ใดได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเจ้าแล้วได้ยินหรือยังได้ฟังหรือยังโอปัญญิโกหรือยังจิตของเราก็ตกกระแสโลกุตระได้เป็นสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วได้ยินไหมอะไรดีไม่บรรลุเลยเป็นพระโสดาบันขั้นต้นกลับมาเกิดในมนุษย์หรือเทวดาไม่เกิน7 คำลบ7 ภพ 7 ชาติก็เข้าสู่พระนิพพานง่ายไหมล่ะได้เป็นหรือยังโอปัญญิโกหรือยังรู้เท่าเข้าถึงหรือยังถึงหรือยังถึงใจหรือยังโอสานี่ง่ายๆพระโสดาบันประเภทที่ 1พระเอาเหมือนกันนะอย่าเป็นแพะนะพระต้องพระเป็นสุปฏิปันโนจริงๆเป็นผู้มีกายดีวาจาดีใจดีถ้ากายไม่ดีวาจาไม่ดีใจไม่ดีกินก้อนทองแดงดีกว่าไม่กินของอยู่นี่พอกินแล้วมันลวกคอตายแล้วไม่เกิดใหม่อีกได้ถ้ากินของเขาแล้วไม่มีบุญให้เขาเลยเอาอะไรไปให้เขามาเนี่ยวางอยู่เนี่ยเขาหายากขนาดไหนเอามาวางเลยกินของเขาเราไม่มีอะไรตอบแทนเขาอย่างน้อยก็ต้องเป็นผู้มีกายดีวาจาดีใจดีกายดีมันกว้างนะให้ไปศึกษาให้เข้าใจเป็นห่วงพระเราไปถือเงินที่ทองอยู่กายดีไหมเงินเป็นอาบัตินิสกีต้องสลัดทิ้งเลยไปจับแล้วถ้าเป็นอาบัติปาจิตตีก็ไปปรุงอาบัติทิ้งเงินทิ้งโยนข้ามหัวมองตามไม่ได้อีกนะถ้านองตามนั่นกองอาบัติไม่ตกก็เป็นบาปอย่างนั้นตายไปก็ไปตกนรกตกเปรตอยู่มันไม่ใช่บวชถึงว่าล้นคนคิ้วห่มผ้าเหลืองรับทราบนี่ว่ามันผีว่าแมนเนี่ยเข้าใจว่าอะไรนะนั่นถ้าทั้งคนก็ไปบอกกี่พวกเกี่ยวคุณยาพี่2 ต่อ 2รับหูรับตาก็เป็นอาบัติแล้วได้นะให้พักกันเข้าใจกายดีวาจาดีใจดีมีดวงตาเห็นธรรมเห็นอย่างเห็นธรรมมีปากที่ทำแค่ยังมึงจะทำเตะทำกับลูกทำน้ำทำนั่งอยู่เนี่ยลูกทำน้ำทำได้ยินบ่กายก็เรียกว่าลูกทำใจก็เรียกว่านามทำดวงตาเห็นทำลูกตาลูกทำนามทำนี่อดีตเขาสมว่าเรารู้จักเราไหมนะเนี่ยสมมุติว่าเราเลยได้ยินไหม
คนอื่นก็สมว่าเขาตั้งสมมุติมาเรียกใช้กันในสังคมมันอันนี้เรียกว่าเราอันนั้นเรียกว่าเขารู้จักเราจากเขาไหมรู้ไหมเรามีจริงไหมมีโดยสมมติขึ้นมาเรียกใช้กันมันเป็นก้อนธรรมชาตินี่เรามีความแก่รู้จักเราไหมไหนกายกับใจที่เขาสมมาเรากายวาจาใจเรามีความแก่เป็นธรรมดานี่ดวงใจเห็นธรรมได้ยินหรือยังแก่ไม่นั่งอยู่เนี่ยมันไปเท่าไหร่แล้วเราพูดเล่นอยู่เนี่ยเอาอยากให้เราได้เป็นพระโสดาบันใช่ๆหรอกเพราะมหาก็เมตตาสงสารเรามีความแก่เป็นธรรมดาทำไมไม่ถึงแก่โอ้ยนั่นแหละมันไม่เที่ยงนะมันถึงแก่ถ้ามันการเวลาไม่หมุนนาทีชั่วโมงมันหมุนไปมันจึงแก่ใช่ไหมการเวลานี่แหละพระองค์ว่ากาลยักษ์ติดอยู่ที่มองไปก็เห็นกาลยักษ์มีเขียวกลางสารไม่ให้เก่งเป็นรอยการเวลาคือยักษ์ใหญ่กลืนกินโลกกลืนกินคนเข้าใจไหมถ้าไม่มีเวลาการเวลาเราจะแก่ไหมแก่ไหมวินาทีไม่มีชั่วโมงไม่มีมันก็ไม่แก่เดี๋ยวนี้แก่วันเดือนปีไปชั่วโมงไม่เที่ยงไหมล่ะนี่แหละอนิจจังมันแปรปรวนอย่างดีโดยเราไม่รู้สึกตัวมันเป็นทุกขังอยู่ข้างในปอดก็ทำงานหัวใจก็ทำงานเกิดดับเส้นโลหิตดำหิตแดงเป็นลมหายใจไปฟอกให้เกิดให้ดับนี่เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตานี่แหละดวงตาเห็นธรรมง่ายไหมเห็นหรือยังเห็นเราแก่ไหมให้ไม่แก่อยู่เนี่ยนี่แหละอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละธรรมชาติธรรมนิยามธรรมนิยมธาตุนิยมเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาพอเห็นอนิจจังทุกขังบอกได้ไหมไม่ให้แก่ทำไม่ได้ถ้าเป็นเราคงจะบอกได้ทักอย่างนี่ใช่เราไหมล่ะนี่มันเป็นอนัตตานี่เราก็ดวงตายถึงทำบรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองสาธุองค์เนี่ยพระดักเป็นพระโสดาบันง่ายถึงขนาดนี้เลยพระโสดาบันหรือดูง่ายกว่านี้อีกอันนี้ยังงงยากดูง่ายกว่านี้ก็คือดูลมหายใจเอาใจไหมมีไหมลมหายใจลมหายใจนี่คือกายไหนลมหายใจคือรูปธรรมจิตผู้รู้จิตคือผู้รู้อาศัยอยู่ในลมหายใจคือนามธรรมนี่รูปธรรมนามธรรมคือลมหายใจคือวิญญาณได้ยินไหมมีไหมนี่แหละคือขันธ์ห้าวิญญาณนี่แหละเรียกว่าตัวเราอันนั่งอยู่นี่เป็นร่างกายเล่นร่างเรามาอาศัยอยู่ที่เราจริงๆคือวิญญาณได้ยินไหมหายใจเข้าลมกับจิตก็วิ่งเข้าไปเกิดวิญญาณเข้าไปเกิดได้ยินว่าไงนะเห็นเจ้าของเกิดว่าไงเห็นไหมหายใจออกมาตายดูง่ายไหมทีนี้วันหนึ่งเราเกิดเราตายอยู่ชั่วโมงละกี่ครั้งเห็นหรือยัง
เห็นเกิดหรือยังเห็นตายหรือยังเห็นไหมเข้าใจหรือยังหายใจเข้าลึกๆไม่ให้มันออกมาเป็นยังไงฮะเป็นยังไงออกมาแล้วไม่ให้เข้าไปเป็นยังไงเป็นยังไงนะตายแล้วทุกขังนี่มันเกิดมันดับจึงเรียกว่าอนิจจังในยินไปไม่ให้มันเข้ามันออกบอกไม่ได้มันเป็นธรรมชาติเกิดดับเข้าออกเข้าออกมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอย่างนี้จึงเรียกว่าทุกขังในยินมอไม่เข้าไปก็ทุกทันทีเลยอึดอัดอยู่ไม่ได้ไม่ออกมาก็ตายทันอึดอัดอยู่ไม่ได้ต้องให้มันออกมันเข้าเป็นความจริงอยู่เนี่ยเกิดดับเวียนนี่ชาติปีทุกขาแม่ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปีทุกขามรณะปีทุกขังอริยสัจจังลมหายใจคือวิญญาณคือตัวเราก็หมุนเข้าหมุนออกเกิดตายเกิดตายอย่างนี้เป็นอนิจจังเข้าใจไหมเที่ยงไหมมันเกิดมันดับนี่เที่ยงไหมสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะมั่วนี่ก็เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นใช่เราไหมไม่ใช่เราอย่ามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของนี่เราก็ดวงตาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือเรียกว่าไตรลักษณะลักษณะสามอย่างกองสังขารทั้งหลายก็ตกอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นหรือยังเห็นเกิดเห็นตายหรือยังพระพุทธเจ้าจึงถามว่าอานนท์ว่าอานนท์เธอเห็นความเกิดความตายเธอวันละกี่ครั้งไม่ได้อ่านเนี่ยหลายครั้งอยู่พระเจ้าค่ะแม่ต้องเห็นทุกลมหายใจเข้าออกจึงจะไม่ประมาทเห็นไหมล่ะเห็นไหมเดี๋ยวเนี่ยนั่งหันใจทิ้งแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่แหละถ้าใครเห็นเข้าออกเกิดดับก็เห็นบรรลุเป็นพระโสดาบันสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดาดวงตาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองสาธุยุคไหนว่าพระโสดาบันเกิดตายมันเป็นวัฏสงสารอย่างนี้ได้ยินเลยยังเข้าใจหรือยังได้เป็นหรือยังพระโสดาบันประเภทที่สองเกิดสองชาติสามชาติเข้าสู่พระนิพพานได้เป็นหรือยังเงียบเลยไม่มีใครเป็นเห็นอันนี้จังไหมแล้วมันเข้าหรือออกเที่ยงไหมไม่ให้มันเข้ามันออกเป็นทุกขังเห็นไหมบอกได้ไหมล่ะมันเป็นอนัตตาแล้วก็เห็นกฎธรรมชาติอนิจจังอนัตตาบรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองสาง่ายไหมล่ะถ้าอยากเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ยากเนาะอยากเป็นไหมมีคนไปทูลถามพระเจ้าพระพุทธเจ้าคว้าพระพุทธเจ้าคว้าพระนิพพานแปลว่าอะไรพระนิพพานคืออะไรแปลว่าอะไรพระองค์ก็ตอบพระนิพพานแปลว่าดับสนิทได้ยินไหมได้ยินไหมท่านโน้นไม่ใช่พูดโยมฟังนำพระเขาดับสนิทผู้ไปถามก็สงสัยมันดับอะไรนี่สนิทจึงจะเห็นพระนิพพานดับวัฏฏะสงสารวัฏฏะสงสารคืออะไรพระเจ้าค่ะก็ขันธ์ห้าวิญญาณได้ยินไหมดับ
เกิดดับหมุนวันหนึ่งแล้วเกิดตายได้ยินไหมหมุนไหมเนี่ยหมุนเวียนว่ายแต่เกิดตายหมุนเป็นวัฏสงสารอยู่ดีผู้ใดดับวัฏสงสารได้ผู้นั้นก็เห็นพระนิพพานง่ายบอกไปเฮ็ดเอาอานาปานสติเอาสติมาแล้วลึกรู้ลมหายใจเข้าออกอานาก็ไปลมเข้าปานาก็ไปลมออกสติแล้วลึกรู้ว่าเข้าออกติดกันอยู่แนบสนิทติดกันเป็นสันตติอย่างนี้เราก็ได้อันนี้ก็สมาธิขึ้นมารู้ไปอีกให้มันติดกันใหญ่ไม่จิตวิ่งหนีจากลมนะให้ผูกอยู่กับลมติดอยู่กับลมแนบสนิทติดอยู่กับลมรู้ไปรู้มาก็ได้อุปจารสมาธิลมหายใจแล้วเบาลงก็เรียกว่ากายแล้วผมเอาองค์มากายลมหายใจคือกายนี่เอาไว้มาลมหายใจระงับดับลงจิตก็ระงับดับลงเรียกว่ากายระงับจิตระงับหรือเรียกว่าปัสสติกายระงับจิตระงับพอลมหายใจระงับดับลงวัฏสงสารหยุดหมุนเข้าใจไหมดับสนิทดับขันธ์ห้าลมหายใจคือรูปธรรมจิตอาศัยมีลมเรียกว่านามธรรมรูปธรรมนามธรรมดับลงนี่ดับสนิทเข้าใจไหมดับอะไรฮะดับขันธ์ห้าได้ยินไหมล่ะลมหายใจคือรูปธรรมจิตคือผู้อาศัยอยู่ในลมหายใจคือนามธรรมรูปธรรมนามธรรมคือขันธ์ห้าดับลงนี่แหละดับสนิทนิพพานไปว่าดับสนิทให้ดับลมหายใจลงได้ก็ได้เจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าได้ยินหรือยังก็เห็นวิมุตติขึ้นมาวิมุตติคือหลุดพ้นจากขันธ์ห้าในที่นี้คือลมหายใจรูปธรรมนามธรรมได้เจโตผู้ใดถึงวิมุตติถึงหรือยังไปทำโมเข้าใจไหมถึงวิมุตติเห็นวิมุตติได้ชมวิมุตติผู้นั้นก็ได้ดื่มมรรคผลนิพพานเอาละเมื่อนี้ว่าให้ฟังให้เป็นพระโสดาบันอันที่หนึ่งที่สองให้มาเป็นพระอรหันต์อีกสุดท้ายแล้วสาธุแห้งๆบัดนี้